หนึ่งของความอร่อยปรุงอร่อยแน่ลดหนึ่งวันนี้พามาบุกร้านเจดาอาหารตามสั่งอยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่อยู่ตรง3แยกอุทัยก่อนถึงรถไฟกรุงเทพของเรานี่เองบอกเลยว่าคนที่ร้านเยอะมากๆโอ้โหที่สำคัญนะแต่ละเมนูคือเด็ดมากๆเลยกลิ่นหอมอบอวนไปทั่วร้านท้องถนนเลยทุกคนครับผมโอ้โหดูดิให้เยอะมากๆเลยนะครับผมที่น้องแม็กเห็นนะบอกเลยว่ารสชาติคือครบรสกลมกล่อมจบในซองเดียวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนี่เลยครับผมแต่ละเมนูที่น้องแม็กสั่งนะให้เยอะมากๆนี่เลยครับผมหมูกรอบไข่ดาวของเราโอ้โหคำโตๆมันฟินขนาดนี้นี่เองเลยน้ำซุปก็คือเข้มข้นมากๆเลยนะครับผมนี่เลยอร่อยแบบนี้เลยนะครับผมน้องแม็กต้องยกให้เป็นที่ร้านหนึ่งในดวงใจที่หนึ่งของความอร่อยปรุงอร่อยแน่ลดหนึ่งใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ลดหนึ่งสามารถกดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าของเราได้เลยนะครับ